สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นใบปัดน้ำฝนนะครับ20 นิ้วที่ใช้กันแล้วนี่คือเสื่อมสภาพด้วยยางนะครับเป็นยางรีดน้ำนะครับผมหน้ารถทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งภายในครัวเรือนภายในบ้านครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากใบปัดน้ำฝนครับผม